นะครับเรียน LLM International Commercial and Business Law ครับผมที่ University of East Anglia ครับผมก็คอร์สเรียนนี้ก็สนุกดีผมเอนเตอร์เทนดีเจอเพื่อนๆใหม่ๆหลายคนครับผมอาจารย์ก็ค่อนข้างสตริกนิดนึงครับผมเหมือนกับว่าเป็นเซมินาร์ครับก็เป็นแบบห้องเรียนเล็กๆก็ถ้าเขาถามอะไรก็ต้องตอบได้ต้องเตรียมตัวไปให้ดีครับผมก็สำหรับมหาลัยนี้นะครับค่อนข้างจะมีครบทุกอย่างนะครับ Facility มีทั้งแบ่งเป็นโซน Academic แล้วก็เป็นโซนของ Entertainment นะครับผมอย่างข้างหน้าเรานะครับก็จะมีเป็นบาร์ของมหาลัยโดยเฉพาะเลยครับผมห้องสมุดก็อยู่ใกล้เคียงกันถือว่าครบครันครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่ปุ้ยก่อนนะครับเป็นพี่ที่ดูแลผมตั้งแต่เรื่องการส่งเอกสารแล้วก็แอพพลายจนกระทั่งผมทำวีซ่าแฮนด์ซอนก็เป็นคนนัดคิวทุกอย่างให้เรียบร้อยครับผมแล้วก็เช็คเอกสารเรื่องว่าเรามีเอกสารในการแอพพลายวีซ่าครบหรือเปล่าจนกระทั่งดูแลเรื่องหอที่มาที่อยู่ให้ครับผมแล้วก็ขอย้ำนะครับว่าแฮนด์ซอนนี่คือไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยครับประทับใจมากสำหรับแฮนด์ออนนะครับผมสำหรับเมืองนี้นะครับก็ค่อนข้างจะสงบนิดนึงครับผมไม่วุ่นวายมากไม่ต้องใช้ชีวิตเร่งด่วนอย่างเช่นในลอนดอนครับผมค่าใช้จ่าย living cost ไม่ค่อยสูงนักถ้าเปรียบเทียบกับในเมืองหรือที่อื่นนะครับผมสำหรับผมอยากแนะนำเป็นร้านอาหารนะครับชื่อว่า Sky Garden นะครับอยู่ใจกลางเมืองเลยครับผมมันเป็นกึ่งโรงแรมนะครับร้านนี้ต้องจองล่วงหน้าครับแล้วก็เมนูที่แนะนำก็คือเป็นปลาคอสกับซีบราสครับผมสำหรับน้องๆอยากเรียนต่อนะครับถ้ายังตัดสินใจไม่ได้ยังคิดอะไรไม่ออกนะครับก็สามารถไปปรึกษาแฮนด์ซอนได้นะครับผมเขามีบริการปรึกษาตั้งแต่การเลือกยูจนสุดท้ายก็คือแอพพลายให้เลยนะครับฟรีก็อย่างตัวผมเองก็แอพพลายไปหลายยูมากๆแต่สุดท้ายก็คือตัดสินใจเลือกยูนี้เพราะว่าได้รับคำแนะนำทั้งจากทางแฮนด์ซอนด้วยแล้วก็ทางโปรเฟสเซอร์ของผมเองด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าน้องๆคนไหนที่ไม่รู้จะแอพพลายอะไรก็อย่างที่บอกครับก็สามารถไปใช้บริการได้นะครับสุดท้ายขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ